ทดลองไหมชัวร์เปลี่ยนได้เลยไม่ใช่ลืมเจ็บออกมาแล้วนะครับน้ำมันโจกเลยประแจไอ้นี่โอ้ยหาพอดีนะเล็กสนิมมันกินหมดเลยเนาะหัวมันเนี่ยเอาถ้ารับไปแล้วก็ต้องมาเท่
แล้วนะครับระวังระวังหลังแหกเลยนะน่ะเปลี่ยนใหม่นะครับวันนี้ตัวนี้ของใหม่นะครับฟัสโกโอเคของเดิมนะครับของเดิมมีซีนถ้ามันซีนทั้ง4 ตัวครับ ดีมากเอาละ
ครับ เป็นไง ก็สอนให้เอาไว้กินนะ